สวัสดีครับว่างก็ไปตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดกำแพงเพชรครับเดี๋ยวอามจะพาทุกคนไปเที่ยวช่องเย็นกันช่องเย็นเนี่ยจะอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติแม่วงเนาะแต่เดี๋ยวเราไปดูกันว่าช่องเย็นเนี่ยมันจะเย็นสมชื่อหรือเปล่าเนาะไปเดี๋ยวเราไปดูกันระหว่างทางที่เราขับรถขึ้นมามันขึ้นเขามาเรื่อยๆใช่ไหมอากาศมันก็จะเย็นๆหน่อยถามว่าเย็นไหมมันก็เย็นจริงเย็นแบบเย็นสบายอ่ะเนาะดีคนกลางเต็นท์เต็มเลยที่ช่องเย็นมันจะมีที่พักแบบ2แบบเนาะก็คือ1ก็คือเป็นบ้านพักกับกลางเต็นท์ซึ่งวันนี้เราจะเลือกแบบกลางเต็นท์แล้วก็ข้างบนช่องเย็นนะทุกคนมันจะไม่มีร้านอาหารเนาะทุกคนจะต้องเตรียมกับข้าวแล้วก็เตรียมอะไรขึ้นมาทำกินกันเองป่ะงั้นเดี๋ยวตอนนี้เราไปกางเต็นท์กันก่อนดีกว่าป่ะเสร็จแล้วนี่ก็คือเต็นท์ของเราเสร็จแล้วกำลังทำกับข้าวอยู่กับข้าวเราทำเหมือนแบบเราไม่ได้มาแคมปิ้งอ่ะเหมือนเราอยู่บ้านอยู่สัก5 วันใช่ตอนนี้คือเราอยู่5 วันปะคะเหมือนมาอยู่สักเดือนคือตอนนี้ฝนมันเริ่มตกแล้วนะแต่หมอกแบบหมอกสวยมากดูหมอกสวยมากไหมมองเต็มเลยหลังจากที่เรากินข้าวเสร็จนะเมื่อกี้เดี๋ยวเรากำลังจะไปภูสวรรค์กันเราขึ้นไปดูกันข้างบนก็จะสูงแล้วก็จะสวยแค่ไหนเนาะ300 เมตรแต่มันเหนื่อยขนาดนี้เนี่ยระหว่างทางที่ขึ้นมามันก็จะมีแบบช่วงแรกมันจะเป็นเหมือนแบบขั้นบันไดเนาะแต่พอช่วงเนี้ยมันกลายเป็นเนินหินอย่างเดียวแล้วดูดิจากเมื่อกี้ที่เราเดินแบบขึ้นมาไกลสูงมากอะตอนนี้เราขึ้นมาถึงนี่แล้วภูสวรรค์ข้างบนมันเป็นเหมือนแบบเนินเขาโล่งๆอะแล้วแบบเราสามารถเห็นวิวได้360 องศาแล้วอากาศมันเย็นมากไปดูวิวกันไป น
คนขาลงคือฝนตกจะดูสภาพอากาศตอนนี้เดี๋ยวต้องค่อยๆลงแล้วเดี๋ยวไปเจอกันข้างล่างที่เต็นท์โอเคบายสวัสดีเช้าวันที่2นะครับทุกคนจะบอกว่าเมื่อคืนหนาวมากเลยว่ะลมแรงมากตอนนี้อุณหภูมิไปดูกันดีกว่าว่าประมาณกี่องศาต้องพูดเบาหน่อยเพราะว่าบางเต็นท์เขายังไม่ติดกันอากาศตอนนี้ประมาณอยู่ที่18องศานะฮะเราจะเห็นทะเลหมอกอยู่ข้างหลังให้ดูทะเลหมอกเราจะเห็นทะเลหมอกข้างหลังลิบเมื่อคืนลมแรงมากถึงขั้นเราต้องเก็บผ้าใบที่คลุมเต็นท์ออกอะเมื่อคืนคือแบบชอบและฟินมากคืออร่อยแต่แบบเห็นดาวเต็มท้องฟ้าเลย จริงถ้าใครมีโอกาสมาก็อยากให้แนะนำให้ลองมานะช่องเย็น เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนโอเคครับทุกคนเมื่อกี้เราลงมาจากช่องเย็นเนาะตอนนี้เรามาแวะกันที่โมโกจูน้อยถ้าใครสนใจที่จะมาช่องเย็นนะแนะนำให้มาได้เลยเย็นสมชื่อจริงๆแล้วก็ช่องเย็นเนี่ยมันจะอยู่ที่อุทยานแห่งชาติแม่วงจังหวัดกำแพงเพชรเนาะใครสนใจมาก็มาแล้วกันสำหรับวันนี้ก็ไปดีกว่าลากันแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายคนตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดของลานนะเป็นจุดสุดท้ายแล้วก่อนที่เราจะขึ้นไปที่ช่องเย็นเราต้องมาหาซื้อของขึ้นไปทำอะไรกินข้างบนกันเพราะว่าข้างบนช่องเย็นอ่ะมันจะไม่มีพวกร้านข้าวหรืออะไรอย่างนี้เนาะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะได้อะไรไปทำกินข้างบนช่องเย็นบ้างไปตอนนี้เราก็มาซื้อเนื้อสัตว์นี่เต็มเลยทุกคนคือร้านนี้แบบเป็นร้านที่แบบมีทุกอย่างจริงคือมาร้านเดียวแล้วจบเลยเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้างคืนนี้เราจะกินซุกี้กันตอนเย็นนะหัวเดียวพอเปล่าเรากำลังเลือกหมูสดอยู่เท่าไหร่ครับทั้งหมด527จ้ะอ๋อก็บอก527ต่อไปก็ซื้อน้ำขนมแล้วก็น้ำแข็งขอบคุณครับ